มีอะไรคนละห้องมีหลบไม่รู้ใครก็ไม่รู้อ่ะเอ็งดูสิไม่รู้สิมันนอนไม่รู้อ่ะไอ้ขาเป็นอะไรนะตามหมอเร็วตามหมอเจ็บไหมลูกฮะเอานี่ไอ้เปียกไปเปลี่ยนน้ำสิเร็วๆล่ะมาเร็วๆเลยนะอย่าโอ้ยนี่ไปเป็นไงบ้างตรงไหนบ้างลูกไอด้วยเหรอเดี๋ยวแม่ทำค่อยๆเลยนะลูกนะโถดูสิเนี่ยช้ำเขียวหมดเลยอ่ะโอ้ยแม่จ๋าเบาๆลูกเบาๆสิน่ะรู้แล้วโถนี่ดูสิทำไมล่ะลูกป้าชวนนี่จับค่อยๆจับหลานนะจับค่อยๆรู้แล้วนะลูกแม่เจ็บอ่ะแม่เดี๋ยวแม่ดูดีๆนะลูกนะโถเอ้ยลูกนี่ดูสิเขียวหมดเลยอ่ะเจ็บไหมรู้ตัวเจ็บไหมโอ้ยตายยังทำเรื่องอยู่นั่นนะมึงอ่ะเดี๋ยวเถอะโอ้ลูกเอ้ยไม่น่าเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก็หายนะลูกนะใจเย็นๆนะลูกนะตัวเป็นไงบ้างลูกไปโดนใครก็ลุมกระทืบมาถึงได้สมซานกลับมาอย่างเงี้ยสมน้ำหน้านี่แกน่ะประหยัดคำพูดหน่อยได้ไหมเหรอมันไม่ใช่เวลาที่จะมากระทบกระเทียบกระแทกแดกดันอะไรกันนะเข้าใจไหมไหวโอ้ลูกไหนให้แม่ดูนี่แม่เห็นแต่หน้าเนี่ยแล้วตามเนื้อตามตัวแล้วลูกมาให้แม่ดูนี่ช่วยกันสิค่อยๆจับหลานล่ะถอดเสื้อก่อนลูกถอดเสื้อนิดนึงแม่จ๋าหนูว่าให้พี่เขามันพักผ่อนกันดีกว่านะก็แม่เป็นห่วงนี่อย่าเพิ่งไปซักเขาตอนนี้เลยเนื้อตัวเขาช้ำหมดเดี๋ยวไม่รู้ตรงไหนหักเหิกขึ้นมาแม่เป็นห่วงนะทำยังไงล่ะโอ้ยอันนี้งั้นเอ็งดูต่อก็แล้วกันนะได้จ้ะนี่ไปช่วยค่ะเคี่ยวยาสิเร็วๆค่ะเดี๋ยวแม่กลับมานะลูกนะเดี๋ยวกินยาแล้วจะได้หายนะลูกถูกหัวของแม่ไปอีนางไปเร็วๆเข้ามาเลยเร็วๆตายแล้วลูกเอ้ยแสงเลยเจ็บทั้งตัวแล้วอ่ะค่อยๆเช็ดตรงหน้าก่อนนะเบาๆก่อนแล้วโอ้ยนิ่งโอ้ยอย่าไปว่าพี่เขาเลยลูกเป็นเพราะแม่มันไม่ดีเองลุงก็ถึงต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ไงแม่ควรจะดีใจมากกว่านะที่ลูกสาวคนนี้ของแม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียไอ้แกคนนั้นน่ะคนที่แม่ทำลายเป็นทอดคุณมันมากกว่าพวกเราอ่ะคราวนี้คงจะสมใจแล้วสิทั้งเคยทั้งหลานสายพันธุ์พวกมันพร้อมกันอย่างเงี้ยแม่ควรจะดีใจถึงจะถูกใช่ไหมลุงอย่าเหน็บแน่แม่ซ้ำแบบนี้อีกเลยนะแค่นี้แม่ก็เจ็บปวดจนจะขาดใจอยู่แล้วนะลูกพี่ลุงจะโทษว่าแม่เลี้ยงดูเราไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ถูกนะหรอกนะถ้าเรารักดีแล้วก็ฝ่ายดีอ่ะเรื่องร้ายๆแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกอ๋อนี่แกว่าฉันไม่รักดีฝ่ายต่ำใช่ไหมยายฟ้าลุงฟ้าพูดดุมๆทั่วๆไปอ่ะฟ้าไม่ได้ว่าพี่ลุงนี่ขนาดน้องตัวเองยังว่าหนูได้ถึงขนาดเนี้ยแล้วคนอื่นจะขนาดไหนอะหนูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะหนูอยากตายแม่อยากตายหนูอย่าคิดมากสิลูกใจเย็นๆก็น้
ว่าน้องไม่ได้ตั้งใจนี่ลูกหันหน้ามาหาแม่สิเอาอย่างนี้ไหมลูก ถ้าลูกอับอายที่จะต้องอยู่ที่เนี่ย เดี๋ยวแม่จะบอกป้าเขาให้เขาส่งลูกไปอยู่ที่อื่นสักพักหนึ่งนะ รอจนกว่าจะคลอดลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยกลับมา นะ ดีไหมลูก ดีไหมฮะแม่ให้หนูไปอยู่ที่ไหนอะเมืองไทยแค่นี้คิดว่าจะหลงพ้นเหรอ ก็ไปอยู่เมืองนอกซะเลยสิ เป็นไงอะ ใช่ จริงซะด้วยสิลูก นี่ ลูกไปอยู่เมืองนอกสักพักหนึ่งนะ แล้วแม่จะได้บอกใครๆเขาไง ว่าแม่ส่งลูกไปเรียนต่อที่นั่น ก็ดีซะด้วยนะลูกนะฮะลูกว่าไงจ๊ะ ดีไหมนะ พี่ขัน ฉันว่านะ เรายกพวกไปกระทืบพวกนั้นเลยดีกว่า เฮ้ย พี่ว่าอย่าไปตอแยพวกมันเลยว่ะแสง เอ้ย อะไรกันพี่ พวกนั้นกะเล่นพี่ถึงตายใช่นะ นี่พี่ไม่โกรธไม่อะไรเลยเหรอ พี่รอดตายมาได้อะพี่ก็พอใจแล้วว่ะ แล้วเมียกับลูกพี่อะ เฮ้ย ขอร้องเลยขอร้อง อย่าพูดถึงผู้หญิงคนนี้ได้ป่ะฮะ คนเลยวะ ใจดำขนาดส่งคนมาทำร้ายผัวได้ลงคอขนาดเนี้ยนี่เหรอ ที่เขาเรียกว่าเมียส่วนลูกเหรอช่างหัวมัน เฮ้ย อะไรวะช่างหัวมันอ่ะก็เลยไม่รู้เลยว่า แฟนพี่ขันหน้าตาเป็นยังไง วันนาสิริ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 เฮ้ยคุณแสงคะนี่นำบัตรฉันค่ะ คุณมีอะไรก็ติดต่อมานะคะ ขอบคุณมากครับ เป็นไปไม่ได้ เด็กนะมันเด่นเป็นพวกลิเก พอแล้ว